มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดงมีคิวมีบทโปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับสวัสดีครับและนี่คือรายการ Vintage Wrestling รายการที่แฟนมวยปล้ำตัวจริงไม่ควรพลาดเนื่องจากปัญหาของสมาคม WWE ตอนนี้ค่อนข้างระส่ำระสายครับคือมีนักมวยปล้ำหลายคนนะมากกว่า10คนเลยทีเดียวที่อยากออกจากสมาคมในตอนนี้ครับส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของบทบาทนะฮะเป็นหลักเลยแล้วต่อมาก็จะเป็นความท้าทายในอาชีพครับนักมวยปล้ำบางคนอยากออกไปหาความท้าทายใหม่ๆกับสมาคมอินดี้นะฮะซึ่งข่าวที่ผ่านมาถ้าติดตามกันนะฮะก็จะมีนักมวยปล้ำอย่างดีนัมโบสครับออกจากสมาคมไปเรียบร้อยแล้วโดยการที่ไม่ต่อสัญญานะฮะทายดีลิเกอร์เพอร์เฟกต์10คนนี้ก็ถูกปล่อยตัวออกไปครับเช่นเดียวกับ TJP นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคนนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมหยิบใครมาพูดถึงกันบ้างโอเคครับก่อนอื่นเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักค่าย AEW หรือ All Elite Wrestling นะอยากให้ไปดูคลิปนี้ก่อนครับตามลิงก์ที่มันปรากฏขึ้นมาด้านบนตรงนี้เลยนะฮะเพราะต่อจากนี้ผมจะพูดถึง AEW เยอะมากๆครับก็เดี๋ยวจะงงกันว่าคืออะไรแต่ถ้าดูแล้วนะฮะก็ไปลุยกันเลยที่จะพูดถึงกันเป็นคนแรกในคลิปนี้นะฮะก็จัดว่าเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำระดับจ็อบเบอร์ครับที่ก็ไม่ค่อยจะมีบทบาทอะไรกับสมาคมสักเท่าไหร่นอกจากการออกมาเป็นตัวประกอบนะฮะเขาคนนี้คือ Apollo Crews ครับแม้ว่าข่าวเกี่ยวกับการออกจากสมาคมจะไม่ได้ชัดเจนมากเท่าไหร่นะฮะแต่ด้วยสถานการณ์ที่ตัว Apollo เองครับอยู่ที่ WWE นะฮะรวมถึง NXT มาก็ 4-5 ปีแล้วครับยังไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยสักอย่างนะฮะแชมป์เส้นรองก็ไม่เคยได้เฉียดไปเฉียดมาอย่างเดียวคำถามคืออยู่ต่อไปเนี่ยจะมีอะไรดีขึ้นไหมอันนี้ก็น่าคิดนะเพราะว่า Apollo เองไม่เคยจะมีข่าวว่าจะได้รับการผลักดันจากสมาคมเลยสิ่งเดียวที่พอจะเป็นไปได้ในตอนนี้นะฮะสำหรับ Apollo Crews ก็น่าจะเป็นแชมป์ 24/7 หรือที่เรียกอีกชื่อในภาษาอังกฤษว่า 24/7 นะฮะแชมป์เส้นนี้ซึ่งก็อย่างที่เห็นไปครับคือมีนักมวยปล้ำจ็อบเบอร์หลายคนผลัดกันวนเวียนกันถือนะฮะแล้วก็เปลี่ยนมือกันอย่างรวดเร็วโดยที่แทบจะไม่ได้มีผลอะไรกับสตอรี่ของสมาคมเลยกับอีกทางนะครับคือ Apollo Crews ก็หันหลังให้ WWE เลยแล้วก็มุ่งหน้าไปที่สมาคมอื่นและจุดหมายปลายทางที่น่าจะเหมาะสมกับเขาที่สุดนะฮะก็คือสมาคมที่ชื่อว่า Ring of Honor ความเหมาะสมแรกเนี่ยคือค่ายนี้เป็นค่ายที่อยู่ในอเมริกาครับแล้วก็นักมวยปล้ำส่วนใหญ่เป็นชาวอเมริกันแถมผูกสัมพันธ์อยู่กับ New Japan Pro Wrestling ของญี่ปุ่นด้วยส่วนถ้าอพอลโลจะไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันดูจะยากไปหน่อยครับโดยฝีมือก็อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ที่ New Japan ส่วนใหญ่ขับเคลื่อนด้วยนักมวยปล้ำเจ้าถิ่นอยู่แล้วครับต่อมาเป็นคู่แท็กทีมนะฮะชื่อทีมว่า The Revival ซึ่งจัดว่า2คนนี้เป็นนักมวยปล้ำระดับยอดฝีมือของสมาคมเลยตั้งแต่อยู่ NXT แล้วนี่คือเด็กปั้นของค่ายรองจริงๆครับมันต่างจากพวกทีม Undisputed Era นะฮะเพราะว่าพวกนั้นคือเป็นนักมวยปล้ำที่โด่งดังมาจากค่ายอินดี้มาก่อนแต่ว่าอย่างแดดและสกอตครับไม่ใช่นะฮะก็คือมาดังเอาที่ NXT นี่แหละอย่างว่าครับพอเห็นฟอร์มแบบนั้นแล้วถูกเรียกตัวขึ้นมาค่ายหลักทุกคนก็คิดว่าจะเป็นแชมป์แท็กทีมกันยาวๆแล้วก็เพิ่มสีสันให้ดิวิชั่นอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่เป็นครับคือเรียเวอร์เนี่ยโชคร้ายไปสลับกันบาดเจ็บก็เลยไม่ได้รับการผลักดันสักทีแต่อย่างไรก็ตามครับสมาคมเนี่ยก็ปั้นเรียเวอร์กลับขึ้นมาอยู่ในดิวิชั่นประมาณแถวมิดการ์ดนะฮะแล้วก็ให้ได้ถือแชมป์ด้วยเป็นแชมป์เส้นรอแท็กทีมครับแต่ถือได้เดือนกว่าๆก็ไปเสียในศึกเลสเตอร์แมเนียให้กับจ็อบเบอร์นะฮะคือแซ็กไรเดอร์และเคิร์ทฮอว์กินซึ่งพอเป็นอย่างนี้แล้วครับทางเรียเวอร์ก็แสดงอาการไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดกับบทที่ได้รับนะฮะสมาคมเองก็ไม่ชอบเหมือนกันครับเพราะว่าให้ถือแชมป์แล้วแต่ยังไม่พอใจอะไรอีกเลยกลายเป็นว่าช่วงหลังๆครับบทของ River ค่อนข้างเละเทะนะฮะออกทะเลไปไกลเลยมีทั้งบทตลกทั้งบทที่ดูแล้วมันแบบเหมือนกับโดนแกล้งนะฮะพูดตรงๆไม่สมกับที่เป็นถึงกับแชมป์จอมโหดสมัย NXT ตอนนี้ก็เท่ากับว่า River รอหมดสัญญาอย่างเดียวแล้วครับแล้วก็มีข่าวลือว่าถ้าเขาออกไปปุ๊บเนี่ยก็เตรียมจะแฉสมาคมในเรื่องหลังฉากด้วยจุดหมายปลายทางหลักๆครับไม่ต้องมองไกลเลยนะฮะแต่น่าจะเป็นสมาคมน้องใหม่อย่าง AEW นั่นแหละที่ตอนนี้มี PPV แรกประกาศออกมาแล้วนะฮะฉายในวันพรุ่งนี้ชื่อว่า Double or Nothing เดี๋ยวจะมารายงานกันอีกทีครับถึงผลของศึกนี้ในช่วงประมาณวันพุธนะฮะตามคิวที่ต้องรายงานผลศึกรอกับ SmackDown ของช่องเราต่อมาครับเป็นคู่แท็กทีมอีกคู่หนึ่งนะฮะก็คือลุคกาโลกับคาร์ลแอนเดอร์สัน2นักมวยปล้ำที่เดินทางมาหลายสมาคมเหมือนกันนะฮะคู่นี้ก็ประสบความสำเร็จมาพอสมควรครับกับ New Japan Pro Wrestling
อดีตสมาชิก Bullet Club 2 คนนี้ครับย้ายมาในช่วงแรกๆที่ WWE มันก็เหมือนจะดีนะฮะเคยได้แชมป์แท็กทีมแล้วก็มีบทบาทสำคัญกับทั้ง AJ Styles ทั้ง Finn Balor ซึ่งเป็นเพื่อนเก่ากันที่ New Japan นะฮะแต่ไปมาๆพอถึงทุกวันนี้ครับมันก็เริ่มดรอปลงไปหมดเลยนะฮะปัจจุบันก็คือจ็อบเบอร์นั่นแหละครับซึ่งถ้ากาโลและแอนเดอร์สันอยากจะย้ายออกจาก WWE เมื่อไหร่นะฮะก็มีจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจเป็น New Japan Pro Wrestling ครับบ้านหลังเดิมของพวกเขานะฮะหรือว่าจะเป็นสมาคมน้องใหม่อย่าง AEW ก็ได้คนต่อมาครับข่าวอาจจะไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันคือคาริสโตคำถามคือตอนนี้คาริสโตอยู่ในทีม Lucha House Party แล้วก็มีบทบาทกับลาซูลิแวนแต่มันก็ไม่ได้บทบาทที่เข้มข้นสักเท่าไหร่นะฮะพอพูดถึงคาริสโตแล้วก็ต้องพูดถึงซินคาร่าด้วยครับเพราะว่าอดีตเนี่ยทั้งคู่เคยเป็นแชมป์นักทีมร่วมกันมาก่อนซินคาร่าบาดเจ็บช่วงปีที่แล้วครับแล้วก็หายกลับมาแล้วนะฮะประมาณเดือนมีนาปี 2019 แต่ยังไม่ได้มีบทบาทกับทางสมาคมครับยังไม่ได้ออกมาคืนสังเวียนสักทีหนึ่งแต่ก็ต้องอย่าลืมนะว่าสำหรับซินคาร่าเนี่ยอายุ 40 กว่าแล้วครับก็อยู่ในรุ่นเดียวกับพวกจอห์นซีน่า AJ Styles บร็อกเลสเนอร์อะไรประมาณนี้นะฮะคือถ้าไม่ดังเนี่ยมันก็ยากแล้วแต่ในทางกลับกันครับคาริสโตเพิ่งจะ30ต้นๆเท่านั้นอนาคตยังอีกยาวไกลมองไปหาจุดหมายปลายทางของเขากันบ้างนะฮะมีหนึ่งสมาคมที่น่าสนใจคือ Impact Wrestling หรือชื่อเดิมคือ TNA ครับแม้ว่าในปัจจุบันครับถ้าพูดตรงๆสมาคมนี้ก็อาจจะตกต่ำลงไปบ้างแต่มันยังน่าสนใจสำหรับคาริสโตครับเนื่องจากในอดีตเนี่ยมีนักมวยปล้ำอย่างเลฟินิกและเพนตากอนจูเนียร์ที่ปล้ำให้กับค่ายนี้แล้วก็เพิ่งย้ายไปล่าสุดครับไปอยู่กับ AEW เป็นสไตล์คล้ายๆกับคาริสโตนะฮะซึ่งถ้าคาริสโตไปอยู่แทนเนี่ยอาจจะอยู่ในจุดเดียวกับนักมวยปล้ำหน้ากาก2พี่น้องนั้นก็ได้คนต่อมาครับคือลีโอลัสคู่หูของบ๊อบบี้แลสลี่นะซึ่งปัจจุบันแยกกันเรียบร้อยแล้วเนื่องจากลีโอลัสต้องการจะออกจาก WWE ครับปัญหาของลัสเนี่ยเกิดขึ้นที่หลังฉากนะเมื่อไม่รักษากฎระเบียบของห้องแต่งตัวครับแล้วก็ดันไปมีปากเสียงกับนักมวยปล้ำรุ่นใหญ่ที่เข้ามาเตือนข่าวล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวปฏิเสธสัญญาของ WWE ไปแล้วเพราะว่าต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็นแบบนี้ก็คงจบไม่สวยครับลีโอลัสเองก็เป็นนักมวยปล้ำอีกคนที่ฝีมือโอเคในรุ่นครูเซอร์เวทนะฮะมีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยอยู่ Combat Zone Wrestling แล้วด้วยสไตล์การปั้มรูปร่างแล้วก็อายุของเขานะฮะก็มีโอกาสที่จะย้ายกลับไป Ring of Honor ครับสมาคมที่เขาเคยอยู่มาในช่วงปี 2015 ถึง 2017 นะก่อนย้ายมาที่ WWE คือถ้าจะบอกว่า AEW คือค่ายที่ดีที่สุดในวงการอินดี้ของอเมริกาปัจจุบันก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากนะเพราะยังไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยคงต้องรอดู PPV หรือว่ารายการประจำสัปดาห์ซึ่งตอนนี้เขาก็เจรจาลงช่องฉายได้แล้วเพราะฉะนั้น Ring of Honor ยังเป็นค่ายอินดี้ที่โอเคที่สุดในตอนนี้ครับของประเทศอเมริกานะฮะนักมวยปล้ำก็จะคะกันไปครับไม่ดังระเบิดนะฮะอย่างเคนนี่คิงโค้ดคาบาน่าฟิตกอร์ดอนคาสเซิลคาสเซิลพวกนี้ก็ไม่ได้นักมวยปล้ำที่โด่งดังอะไรมากนักในสมาคมใหญ่นะส่วนมากจะมีชื่อเสียงในวงการอินดี้มากกว่าต่อมาครับเป็นนักมวยปล้ำที่ขอออกจากสมาคมเองเลยนะแต่สมาคมไม่ปล่อยตัวก็คือลุคฮาร์เปอร์เราจะได้เห็นนะฮะฟิลิกโลแวนคู่หูของเขาในอดีตตอนสมัยอยู่ Wyatt Family เนี่ยตอนนี้ได้แชมป์กับ Daniel Bryan แล้วเป็นแชมป์แท็กทีม SmackDownในขณะเดียวกันครับมีนักมวยปล้ำหลายคนนะฮะที่ถูกส่งตัวกลับไปค่าย NXT ครับเนื่องจากไม่มีบทบาทในค่ายหลักแม้ว่าจะถูกเรียกตัวขึ้นมาอยู่นานแล้วนะฮะฮาร์เปอร์ดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะเคยถูกส่งตัวกลับไปปั้มในเฮาส์โชว์ของค่ายรองแต่ก็ไม่ได้ไปถาวรนะฮะเป็นการลงไปบาลานซ์สมาคมเฉยๆประเด็นคือเมื่อฮาร์เปอร์เสียแชมป์แท็กทีมแล้วก็บาดเจ็บไปเมื่อประมาณปีที่แล้วครับเขาก็สเปะสปะมาโดยตลอดนะฮะจนกระทั่งหายกลับมาแล้วก็ขอยื่นเรื่องออกจากสมาคมเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วแต่สมาคมไม่ยอมครับและยังเหมือนโดนแกล้งอีกนะฮะคือฮาร์เปอร์เนี่ยถูกขยายสัญญาไปอีกประมาณ6เดือนด้วยกันถือว่าเป็นการชดเชยช่วงเวลาที่เขาบาดเจ็บทำให้เป็นการบังคับให้อยู่ต่ออีกครึ่งปีครับถ้าไม่มีแมตช์ให้เนี่ยบอกตรงว่าเศร้าชัวร์ในอีกมุมหนึ่งถ้าเรามองว่า WWE แฟร์หน่อยยืดสัญญาไป6เดือนก็ให้ปล้ำใน NXT พลางๆจนกว่าจะเป็นฟรีเอเจนต์พอถึงเวลานั้นครับที่หมดสัญญาจริงๆจะไปไหนค่อยว่ากันอีกทีนึงคนต่อมาครับคือนาชินชินสเกะนากามูระนะฮะนักมวยปล้ำชาวญี่ปุ่นที่มาชิมลางในสมาคม WWE หลายปีแล้วครับนี่คือหนึ่งในนักมวยปล้ำที่เก่งที่สุดของ New Japan Pro Wrestling เลยนะครับสมัยที่เขาอยู่ทีม Chaos แล้วก็ถือว่าอยู่ใน NXT ก็มีผลงานน่าจับตามองครับจนกระทั่งพอขึ้นมาที่ค่ายหลักนะฮะยังมีความแรงต่อเนื่องครับเป็นถึงผู้ชนะในศึก Royal Rumble ปี 2018 ดูเหมือนว่าตอนนั้นจะเป็นจุดสูงสุดแล้วนะเพราะหลังจากนั้นเนี่ยใน WrestleMania ไปแพ้กับ AJ Styles ในการชิงแชมป์ WWE แล้วก็เทิร์นฮิลไปเลยหลังการเทิร์นฮิลค่อนข้างเละเทะครับเป็นฮิลที่น่าสนใจก็จริงนะแต่ชิงแชมป์ไม่สำเร็จสักทีหนึ่งแม้ว่าจะมีโอกาสมากมายก็ตาม
และสุดท้ายครับนาชินก็มาอยู่ที่เส้น US นะฮะซึ่งเป็นเส้นรองของสมาคมและหลังจากเสียแชมป์ US ครับก็ถูกเฟดออกไปเลยนะฮะอย่างในปัจจุบันเนี่ยจับคู่อยู่กับรูเซฟแต่แทบจะไม่ได้ออกมาในแต่ละสัปดาห์เลยครับอย่างว่าคือจากคนที่ควรได้เป็นแชมป์โลกสักครั้งกลับกลายมาเป็นคนที่ถูกลืมครับอันนี้ก็น่าเซ็งอยู่แล้วนะฮะยังมีประเด็นที่ว่าหากนาชินจะย้ายออกจากสมาคมเขาก็ควรจะรีบตัดสินใจที่สุดครับเพราะปัจจุบันอายุก็จะ40อยู่แล้วที่เดียวที่น่าจะทำให้นักมวยปล้ำคนนี้กลับมามีคุณค่าโดดเด่นนะฮะมองอย่างง่ายๆที่สุดเลยคือ New Japan Pro Wrestling ที่ปั้นเขาขึ้นมานี่แหละและทางสมาคมก็อ้าแขนต้อนรับเสมอครับแต่อีกแง่มุมหนึ่งนะชินก็ได้มาหมดแล้วที่ New Japan นะฮะเขาควรจะอยู่สู้ต่อที่อเมริกาหรือเปล่าจะอยู่ที่สมาคมเบอร์หนึ่งของโลกอย่าง WWE หรือว่ามีที่ไหนน่าไปอีกอันนี้ก็เป็นช่องว่างให้ลองเติมกันเล่นๆแล้วกันครับคนต่อมาครับคือนักมวยปล้ำสาวเพียงหนึ่งเดียวที่ข่าวชัดเจนมากนะว่าจะย้ายออกทราบกันดีอยู่แล้วเพราะว่าช่องของผมนี่ก็เกาะติดสถานการณ์กันแทบจะทุกคลิปเลยคือซาชาแบงค์ปกติแล้วน้อยมากนะที่นักมวยปล้ำหญิงจะมีข่าวแบบนี้อัปเดตกันก่อนครับล่าสุดมีข่าวว่า The Boss เนี่ยเดินทางไปถ่ายโปรโมทวิดีโอเกมที่นิวยอร์กนะฮะซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับ WWE ด้วยแต่ก็สวนทางกับสถานการณ์ที่เธอไม่ยอมคืนจอสักทีครับตั้งแต่เสียแชมป์ใน WrestleManiaข่าวซาชาเนี่ยคือมีหลายกระแสบ้างก็ว่าอยากออกเพราะน้อยใจในเรื่องของบทบาทหรือบ้างก็ว่าอยากออกเพราะเสียแชมป์แต่ที่แน่ๆครับคือเบลลี่คู่หูของเธอเนี่ยที่นิ่งเฉยกับสถานการณ์นี้นะครับเป็นผู้คว้ากระเป๋า Money in the Bank แล้วก็แคชอินจนเป็นแชมป์ SmackDown เรียบร้อยแล้วว่ากันว่า WWE จะดองเธอไว้ด้วยสัญญาครับแม้ว่าอาจจะกลับมาได้เมื่อเจรจากันจบนะฮะทีนี้มองในเคสที่ว่าทุกอย่างเรียบร้อยซาชาอยากออกจริงๆก็คงไปที่ AEW ครับมองกันตื้นๆเพราะว่าเธอไปกดติดตามค่ายนี้ใน Twitter นะฮะแต่ถ้าเหตุผลอื่นที่ลึกลงไปหน่อยเนี่ยก็คือ AEW ค่อนข้างจะผลักดันดิวิชั่นหญิงเลยทีเดียวเห็นได้ชัดครับตอนนี้สมาคมเนี่ยเซ็นนักมวยปล้ำหญิงเข้ามาหลายคนแล้วนะฮะตัวอย่างเช่นดร. บริส เบเกอร์ แบดดี้ โรสหรือนักมวยปล้ำชาวญี่ปุ่นอย่างฮิคารุ ชิดะส่วนอิมิซากุระจากกาโตมูฟนะฮะที่บินไปร่วมปั้มใน Double or Nothing เนี่ยก็น่าจะยังไม่เซ็นถาวรแต่มาร่วมโชว์ตัวเฉยๆโอเคกลับมาที่ซาชาแบงก์กันต่อนะฮะก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องดูกันต่อไปครับว่าการเจรจาจะเป็นผลหรือว่าจะล่มตอนนี้อย่างที่บอกก็มีหลายข่าวมากแต่ถ้าจะวัดความน่าจะเป็นเนี่ยโอกาสจะย้ายออกจาก WWE อยู่ที่สักประมาณ 70-80%คนสุดท้ายจะพูดถึงในคลิปนี้นะฮะต่างจากคนอื่นๆที่มีกรณีว่าจะย้ายออกคนนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะคือดีน อัมโบสออกไปในช่วงประมาณเดือนที่แล้วครับแต่ที่ยังต้องพูดถึงกันเพราะว่าดีนยังไม่ได้มีค่ายลงครับคือตอนนี้เป็นนักมวยปล้ำอิสระนักมวยปล้ำอินดี้ที่สามารถไปโผล่ที่ไหนก็ได้นะฮะประเด็นคือหลังจากที่ออกจากสมาคมเนี่ยดีนได้ปล่อยคลิปตัวหนึ่งออกมาทาง Twitter ครับโดยเขาเปลี่ยนชื่อกลับไปใช้เป็นจอห์น ม็อกเลย์นะฮะคือชื่อเก่าสมัยเป็นนักมวยปล้ำอินดี้ซึ่งคลิปนั้นครับมีเบื้องหลังมากมายเลยเอาเรื่องแรกก่อนนะฮะในคลิปจะเป็นเหมือนกับดีนหรือว่าจอห์นเนี่ยปีนหนีออกจากที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็กำลังฝึกซ้อมอย่างหนักถ้าสังเกตดีๆครับช็อตหนึ่งจะมีภาพลูกเต๋าอยู่ที่กำแพงแฟนๆสายช่างจินตนาการเขาก็เลยบอกกันว่าหรือว่านี่จะเป็นการใบ้ให้ว่าจะไปที่ AEW หรือเปล่าเพราะไอ้ลูกเต๋าเนี่ยมันก็เป็นโลโก้ของ Double or Nothing ครับที่ไปจัดขึ้นที่ลาสเวกัสอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ในแมตช์การ์ดที่ออกมาก็ไม่ได้มีชื่อของจอห์น ม็อกลีย์นะฮะแต่ยังมีโอกาสที่จะไปเซอร์ไพรส์ได้อยู่ดีครับจิม ลอสผู้บรรยายตัวเก่าของ WWE นะฮะที่ปัจจุบันย้ายไปร่วมงานกับ AEW แล้วเนี่ยออกมาพูดเองครับว่าเขาเชื่อมั่นว่าจอห์น ม็อกลีย์นะฮะจะเข้าร่วมกับ AEW แน่นอนแต่ถึงจะไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะจอห์นก็ยังเป็นนักมวยปล้ำที่ดีคนหนึ่งของวงการเบื้องหลังอีกอย่างหนึ่งของคลิปจอห์น ม็อกลีย์นะฮะก็เป็นข่าวลือออกมาว่าคลิปนี้จัดทำโดยทีมงานของ WWE เองแล้วในเมื่อดีนออกแล้วทำไมถึงยังทำคลิปโปรโมทให้คำตอบก็คือเพราะดีนจะไม่ไปไหนครับแต่จะรีเทิร์นกลับมาใน WWE อีกหลายเดือนข้างหน้านะฮะด้วยชื่อจอห์น ม็อกลีย์ซึ่งนี่คือความเป็นไปได้นะของนักมวยปล้ำส่วนหนึ่งที่มีข่าวจะออกจากสมาคม WWE ส่วนว่าจะจริงเท็จแค่ไหนย้ำกันอีกทีครับว่านี่เป็นเพียงข่าวนะฮะมันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงส่วน Double or Nothing นะฮะก็สามารถรับชมกันได้ครับมีจัดขึ้นในเช้าวันพรุ่งนี้แล้วนะตามเวลาประเทศไทยสามารถดูได้ทั้งสดๆและย้อนหลังครับผ่านทางฟิตทีวีนะในราคา 19.99 US ส่วนผลการปล้ำครับก็เดี๋ยวรอรายงานกันน่าจะช่วงสักวันพุธนะพร้อมกับผลของศึกรอและ SmackDown ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ